หนูน้อยเข้าสู่วัยเรียนเขามักจะได้รับประทานอาหารที่แปลกใหม่มากขึ้นทั้งรสชาติและหน้าตานอกจากนี้ยังมีพฤติกรรมการเลือกทานอาหารเฉพาะที่ตนเองชอบคุณแม่คุณพ่อเริ่มฝึกให้เขารู้จักความหลากหลายของรสชาติอาหารมากขึ้นวันนี้มัมส์คุกกิ้งมีเมนูปิ้งย่างทำง่ายอย่างบาร์บีคิวกุ้งย่างมาฝากค่ะเริ่มตักหมักกุ้งกับซอสมะเขือเทศนะคะแล้วก็ออริกาโน่ค่ะตรงนี้ใครจะใช้สมุนไพรชนิดอื่นๆก็ได้นะคะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ประมาณ 15-20 นาทีพอหมักกุ้งได้ที่แล้วนะคะก็นำกุ้งมาเสียบไม้ค่ะคุณแม่คุณพ่ออย่าลืมตัดปลายแหลมๆของไม้ออกก่อนด้วยนะคะเสร็จแล้วก็นำมาปิ้งค่ะโดยทาน้ำมันลงบนกระทะแล้วก็รอให้ร้อนสักหน่อยนำกุ้งลงไปย่างได้เลยค่ะย่างจนกุ้งสุกนะคะพอกุ้งสุกหอมดีแล้วนำขึ้นใส่จานแค่นี้ก็พร้อมอร่อยแล้วล่ะค่ะติดตามเมนูอาหารเด็กทุกช่วงวัยได้ในมัมส์คุกกิ้งกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ